กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือเรียกว่ามาอวดนี่แหละพอดีประกอบชุดคอมจะทำเป็นเครื่องไลฟ์สตรีมเครื่องตัดต่อหาเหวอะไรเยอะแยะจะประกอบไปเฉยมันไม่ได้อรรถรสอ่ะมันประกอบอะไรสักอย่างเราควรจะต้องอวดคนอื่นให้โลกรับรู้เปล่าวะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละโชว์ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวจะมาใส่ท่อเดินน้ำอะไรประมาณนี้ให้มันดูสวยงามคือหลักๆเลยจริงๆตั้งใจอยากจะถ่ายทำตอนน้ำตกตอนหยดสีแต่คือถ้าถ่ายแค่นั้นอ่ะมันไม่มีเนื้อเรื่องไงก็เลยงั้นกูสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาหน่อยให้มันมีอะไรน่าดูแล้วกัน ซึ่งอาจจะไม่น่าดูก็ได้แต่มึงดูให้มันจบแล้วกันนะฮาร์ดแวร์ผมใช้เมนบอร์ด ASUS Corsair 7 แล้วก็การ์ดจอเป็น 1080 Ti แล้วมีอะไรอีก M2 Hector ฮาร์ดดิสก์คือจะเย็นส่งมาให้พร้อมหนังชมพูเต็มม้วนโอ้โหอันนี้แหละแม่งของดีจริงๆฮาร์ดดิสก์เนี่ยpower supply เป็นของ TT Top Power iRGB 850 วัตต์แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยขออวยหน่อย Ever Media Card นะครับยังไม่ได้ใส่ลงเครื่องเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายโปรโมทนิดนึงเขาจะได้คุ้มค่าที่เขาส่งมาให้เราพวกชุดน้ำก็จะเป็นหม้ออะไรวะ1 ตอนของ XSBC AX 120แท้งของ TT เป็น RGB จะมีไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็ไล่มาถ้าจะมาให้นั่งอธิบายทีละอย่างแม่งโคตรเสียเวลาเลยเอาเป็นว่าอยากรู้อะไรถามมาแล้วกันจะได้ตรงจุดหน่อยไม่ต้องมานั่งอธิบายว่าอะไรคืออะไรเรามาดูที่ทางเดินน้ำก่อนของผมออกจากแท้งมานะแวบวิ่งมาเข้าหม้อใบล่างเสร็จปุ๊บวกกลับมาเข้าการ์ดจอจากการ์ดจอเข้ามาที่หม้อใบบนหม้อใบบนเสร็จกลับไปที่ CPU กลับมาที่หม้อใบที่2หม้อใบที่2วกกลับเข้าหม้อใบที่3หม้อใบที่3กลับมาที่แทงกลับมาที่ปั๊มวนลูปเอาง่ายๆก่อนไม่ต้องยากขี้เกียจทำเมื่อเราทำการติดตั้งท่อเรียบร้อยแล้วกรุณาอย่าเพิ่งห้าว ไปเช็คฮาร์ดแวร์ก่อนว่าแม่งเปิดติดไหมการ์ดจอมีปัญหาเปล่าเมนบอร์ด CPU แรมติดไหมอะไรเงี้ยคือเปิดไปเลยเปิดสักแป๊บหนึ่งเครื่องไม่พังหรอกพอรู้ว่าทุกอย่างมันโอเคปุ๊บทีนี้ค่อยไปเติมน้ำเอาเวลามันมีปัญหาจะได้ไม่ต้องมานั่งถ่ายน้ำออกไงเสียเวลาเปล่าๆสำหรับเทคนิคการเติมนะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เติมให้มันเต็มมาไล่อากาศออกให้หมดแค่นั้นเองอย่าเพิ่งจัมป์เต็มระบบนะให้จัมป์ไฟแค่เฉพาะปั๊มอย่างเดียวให้ปรับมันตัดไปก่อนเวลามันรั่วหรือมันซึมอย่างเงี้ยฮาร์ดแวร์เราจะได้ไม่มีปัญหาไงซึม ใครไม่รู้ว่าซึมตรงไหนนะวกกลับไปมันจะเห็นซึมตรงนี้นี่ตอนนี้ยังซึมอยู่มันคือโอลิงมันปิ้นแล้วทำให้ตัวสต็อปมันปิดไม่สนิทเห็นไหมถ้าสมมติรันเต็มระบบขึ้นมาแล้วข้างล่าง power supply แม่งนอนหงายอยู่เรียบร้อยหลังจากเติมน้ำใสไปสีแม่งจะอึดยังไงไหม บอกไม่ถูกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องใส่สีสันให้มันหน่อยโดยผมจะหยดน้ำส้มกับน้ำแดงผสมกันไปนะให้มันสีมันว้าวกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องจัดแต่งสีไฟของไอ้นี่มันน่าจะดูดีขึ้นแหละแต่ตอนนี้บอกเลยว่ามันดูแห้งมากเราค่อยๆทำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการจัดไฟซึ่งจริงๆแล้วอยากจะทำแรมกับ power supply ด้วยแต่ว่ามันไม่ยอมซิงก์ก็ไม่เป็นไรเอางี้ไปก่อนเพราะว่าต้องการนำไปใช้งานโดยเร่งด่วนโอเคหลังจากจบแล้วก็มันต้องมีส่งท้ายกันหน่อยนั่นก็คือชื่อโปรเจกต์นั่นเองนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ผมตั้งชื่อว่า Livestream Gaming ตัดต่อ
เล่นเกมนิดหน่อยดูหนังบ้าง Facebook เล็กน้อยเป็นชื่อโปรเจกต์แบบสั้นๆแล้วก็ฟังแล้วสามารถจับใจความได้เลยว่าเราต้องการสื่อถึงอะไรนะครับก็ขอบคุณนะที่ดูมาจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วในการประกอบคอมเล่นๆไว้เจอกัน